ฮะอะไรล่ะลูกเพราะว่าหนูคือหมูน้อยปลายฟ้าแหมบปากจูแก้มห้อยแต่กินเป็นพายุของพ่อใช่ปะใช่เหรอครับใช่ไหมครับเป็นผู้หญิงต้องพูดขาค่ะรู้ไหมครับเอ้าทำอะไรอ่ะหึเป็นผู้หญิงต้องพูดค่ะเข้าใจไหมครับหึเข้าใจไหมครับลูกพ่อหึใช่ค่ะสิไม่ได้นะฮะยังไงล่ะคิดว่ายังไงฮะคิดว่ายังไงไหนบอกพ่อชิยูอะไรล่ะลูกฮะจึงเนี่ยฮะพ่อจ๋าจิพ่อจ๋าฮะก็หนูต้องพ่อจ๋ายังไงล่ะคิดว่าไงเอามาตำทาเขใส่พ่ออีกพ่อหนูคือใครชื่ออะไรชื่อปลายฟ้าไงชื่อเล่นเต็มชื่อหมูน้อยปลายฟ้าแหม่ปากจูแก้มห้อยแต่กินเป็นพายุไหนส่งเสียงหน่อยสิฮู้ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงเข้าผักเฮ้ยขอเสียงหน่อยอ้าวลักษณะจะเบ่งโอเคงั้นแค่นี้นะใช่ไหมฮะใช่ไหมแค่นี้ก่อนนะ